ไปค่ะไปค่ะพี่สาว ไปกันต่อ ไปกั ไป น กันต่อบ่าย2บ่าย3บ่าย4ไปกันต่อสวัสดีครับคุณปรางค ส รับ วัสดีค่ะ เอ๊ะไม่เคยขึ้น ไม่เคยมานี่ ไม่เค ใช่ ย ปะ มารายการพี่เลย ไม่เคย เพราะว่าทำไมเพราะว่ามันไม่มีคิวเลย อุ้ย เห็นไหม โอ ล่ะ เค เห็นไหม เดี๋ยวก่อน ล่ะ นะ ไม่ตอบ เขาบอก งี้ ให้พูดเลยขึ้น ตอบ มา อย่างนี้ถือว่าโอเคไม่ใช่เราไม่มีคิวหรือปางไม่มีคิวปางไม่มีคิวหรือเปล่า ไม่หนูมีคิวตลอดออกมาสามเพลงแล้วเนี่ยไม่เพิ่งได้มาเพลง3 โอ้ย เมื่อกี้มันเกือบจะดีละ เดี๋ยว แต่จริงๆถือว่าโอเคเพราะว่าเขามารายการกูแล้วค่ะ ใช่เพลงที่แล้วมารายการพี่พลอย จบกูสวยละ ไม่ก็อยากจะให้มาจีบหนูหน่อยแต่ว่าหนูไม่โสดแล้วไงพี่ก็เลย หัวเราะดังที่เฮียเลยตอนเนี้ย แม่แล้ววันนี้สัมภาษณ์ปรางเมื่อวานคุณสัมภาษณ์โอบ วันนี้เจอปางมาก่อนคุณเจอโอบ ท่านเราเดี๋ยวนี้เราเป็นนักร้องเป็นอะไรแล้วทำไมเราเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมมาแย่งหน้าที่การงาน ไม่แต่ว่าครั้งแรกที่เห็นเขาเพอร์ฟอร์มคือกูขึ้นแบบเบิร์ด อ๋อ กับ ใช่ เขา ใช่ ก็ขึ้นต่อจากพี่โอ๊ตแล้วก็ ใช่ อะไรพี่ เจอพี่แต้ว อะไรพี่แต้วค่ะ แต้ว เฮียผิดละ ดิฉันยืนสีไวโอลินอยู่ ใช่ แต่ว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกที่เห็นแบบเพอร์ฟอร์มเลยเราไม่เคยเห็นตอนแรกไม่รู้ว่าร้องเพลงด้วยแสดงว่าเรียนดนตรีตั้งแต่เด็กอะครับ เรียนไวโอลินนี่ตั้งแต่แบบม .1 ค่ะพี่โอ๊ต ไม่ใช่แค่ไวโอลินค่ะดนตรีไทยค่ะ เรียนหมดทุกอย่าง เพราะว่าชอบเหรอครับ เปียโนกีตาร์ร้องเพลงทำหมด ขอเรียนเอง ชบมากขอเรียนเองเพราะว่าจริงๆอ่ะคือเหมือนพ่อแม่อยากให้แบบว่าตั้งใจเรียน เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคทำให้แล้วก็ตั้งใจเรียนมากๆแต่ว่าพอเลิกเรียนก็เลยไปทำทุกอย่างเลยที่อยากทำ อ๋อหมายถึงว่าเรื่องเรียน ที่โรงเรียนนั่นแหละทุกวันจันทร์ไปอยู่วงประสานเสียงวันอังคารซ้อมรามเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัน วง พุธ คอรัสด้วยเหรอ ใช่ค่ะ แล้วพอ โอ้เก่ วัน งว่ะ พุธมีวงเล่นกีตาร์ แล้วหนูร้องเสียงอะไรโซปราโนหรือว่า โซปราโนค่ะ โอ้ว้าวว้าว ใช่แล้วก็แบบวันพฤหัสมีวงออร์เคสตราเล่นไวโอลินอะไรเงี้ยคือทำทุกอย่างชอบมาก แสดงว่าก็คือเรื่องเรียนเนี่ยก็คือทำให้พ่อแม่บอกให้ตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนแต่ แล้ว ข้ ก็ อแรกเรียน เรีย คื น อ ให้ดีแล้ว ขอทำกิจกรรมอื่นด้วย ใช่เพราะจริงๆอะชอบเรื่องอะไรพวกนี้มากกว่า มีความสุขมากเลยเวลาที่แบบว่าครูกิจกรรมมาตามเราอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนอะ แต่จะได้ไม่ต้องเรียน ใช่เพราะว่าแบบเบื่อการเรียนมาก เฮ้ยบางพี่เป็นเหมือนกันแต่ว่าพี่ขี้เกียจเรียน คือพี่ไม่เอาเรียนเลย เหมือนกัน แต่ถ้าอาจารย์แบบให้ไปทำกิจกรรมอะไรไปหมด เนาะเวลาเขา ทำอะไรก็ได้ที่ ช ไม่ อบ อ มาก ยู่ เล ในห้อง ย เรียน ตอนนั้นเรียนที่ไหนครับ สารศาสตร์ค่ะ เสร็จแล้วก็ออกมาเรียนนานาชาติเพราะว่าจริงๆก็ชอบเรียนด้วยชอบ2อย่าง แปลว่าเป็นเด็กเรียนเก่ง เก่ง คือแบบเรียนอ่ะ เลย แล้วพลอยอ่ะ กูเรียนเก่งค่ะพีทกูเรียนเก่งค่ะ ทำหน้าดูถูก น่าบูลลี่สุด ทำหน้าดูถูก น่าบูลลี่ คือแบบพอยคือมึงจะมาบอกว่ากูเรียนไม่เก่งกูเรียนเก่งค่ะโทษที ใช่แถวหลังเรียนเก่งค่ะ โทษที แล้วทำไมถึงแบบความฝันชัดเจนว่าอยากเป็นศิลปินแล้วมันจะพัฒผูกมันไปเป็นนักแส ใช่ ดงก่อน แต่ เลย ว่า ไง แบ อะ บทำยังไงก็ยังแบบไม่มีเส้นทางที่จะไปสู่การเป็นศิลปินเรา เคยประกวดป่ะ แต่ไม่เคยยังไม่เคยประกวด เดอะสตาร์เดอะว พี่ อย โอ๊ ซ์ ต อะไรอย่าง ใช่ งี้ ป่ะไม่เคยประกวดไม่เคยประกวดนะ เพราะว่า เหมือนเรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้มีเวลาไปเรียนไปตั้งใจเรียนอะไรขนาดนั้นคือที่บ้านฐานะไม่ได้ดีมาก อ่าฮะ คือการที่ปางต้องไปทำอะไรพวกนี้หลังเลิกเรียนอ่ะเพราะมันฟรีพี่โอ๊ต โอเคเข้าใจ ทำไมถึงฟรีอะ แล้ว เพราะว่าครูเขาก็สอนให้หลังเลิกเรียน เป็นวงดุริยางค์โรงเรียนไง ใช่ คือ วงออร์เคสตราโรงเรียน เราไม่สามารถไปเรียนข้างนอกได้ มันแพงชั่วโมง500 บาทอะไรเงี้ยแพง เราก็เลย แพงมาก เรียนเฉพาะ ก็เลยเรียนตามนั่นแหละที่โรงเรียน มหานะ มานะนี่คือเรื่องคนมานะ ใช่แบบเป็นตา พอรู้จักว่ามันแปลว่าอะไร ก็คือเป็นแบบเหมือนแบบเรามีความแบบ effort เออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไปเรียน เขาเรียน ไม่มีเวลาไป ใช่ ติวแบบคนอื่นนะคนอื่นเขาไปแข่งมันแบบมันยากอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมีโอกาสทางแบบการแสดงก็เอาการแสดงก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมันคงหาวิธี แล้ว เข้า ไอ้ ไป การแสด ได้ งนี่มายังไง ก็ไปแคสติ้งโฆษณาอะไรเหมือนคนทั่วไปเลย แต่ว่าต้องมีคนมาเจอเราก่อน แล้วก็ ใช่ พา โม เรา เด ไป ล ดู ลิ่ง โม มาเจออะไรอย่างเงี้ยไปเดินแมคโครวันนั้นจำได้ เฮ้ย เดินแมคโครเจอที่แมคโคร ชาว แม บ้าน ค เงี้ย โคร เหรอ ค่ะ เขาเดินมาบอกเราว่าอะไร มากับแม่พอดีเขาเอานามบัตรมาให้แล้วบอกว่าอยากให้น้องไปเทสโฆษณามีเลยเหมาะเลยแล้วก็ไป แต่ว่ามาถึงปุ๊บแล้วก็อีกวันรุ่ ก็ งขึ้น เข้า โทรมา ก็ หา ไป เลย ใช่ แล้วได้เลย ก็ ปะ ไปเทสเลยไม่ได้เพราะว่า acting แย่มาก แม่เลี้ยงมาแบบโคตรเรียบร้อยอ่ะแล้วก็แบบ เจอกล้องก็ช็อกดิ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเวลาเราไปเทสโฆษณาพี่พลอยมันจะชอบให้เรากรีดผู้ชายเว้ยมันจะแบ อ๋ บ อใช่ใช่ มันจะแบบ เขาเล่าวันนี้ หล่อแบบกินไม่ได้ทำไม่เป็นเพราะแม่สอนมาให้เรียบร้อยจ้าเชื่อแม่เพลงผ้าเช็ดหน้าหนูยังร้องไม่ได้เลย แม่ไม่ให้ร้อง อ๋อแม่ดู ใช่แม่ดุมากแม่แบบเลี้ยงมาแบบ เจอเธอเมื่อไหร่หัวใจมัน หญิงงามอ่ะ ไม่ได้ หญิง เล ไท ย ยใจ วิวไม่ได้เลยห้ามวิวเลย แม่บอกว่าห้ามร้องเพลงนี้แต่ขาดโตขึ้นมายังร้องไม่เป็นเลยทุกวันนี้แล้วก็ ทุกวันนี้มีโอกาสได้ร้องแล้วเพราะว่าวันนั้นไปรายการพี่วูดดี้บอกพี่เปิดโอกาสให้ร้องเพลงนี้ตลกปะ ตลกมากอายุ30กว่าแล้วเพิ่งได้ร้องเพลงผ้าเช็ดหน้างง แต่ว่าพลอยตั้งแต่เด็กก็คือออกไลน์มาเลยนะวางคันนี้เลยออกไลน์ให้ กูหมดเล เราได้ ย ทั้งร้องและเต้น ส เพลง ไป แรก เกิร์ลอะไรกูมาหมดเลยบิทนี่สเปียร์กูมาเลยกูไอดีได้เก็ตมาเลยมากูแหละ
เลย แล้วพอไปแคสกี่งานถึงจะได้ครับ โหเยอะมากเป็น 50 เลยอะ อุ้ย เอ้า เนี่ยเหมือนมิ้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบจะเลิกแล้วแม่บอก แต่ว่าแสดงว่าต้องสวยตั้งแต่เด็กสิมันต้องมีแววโครงต้องโครงดีถูกไหมก็ถึงแบบ เขาน่าจะเป็นไทยๆคมๆไหมหรือ ก็คงเป็นไปประมาณนั้น แต่ว่าแบบ acting คือแย่มากแย่มากแย่มาก ตอนนั้นมาปลายป่ะครับ ประมาณมปลายพี่โอ๊ตแล้วแบบเราก็อยากทำได้นะ คือเรารู้สึกว่าชีวิตเกิดมาก็ทำได้ทุกอย่างทำไมอันนี้แม่งทำไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยดนตรีอะไรก็ให้เล่นอะไรก็เล่นได้คือแบบเหมือนแบบขึ้นไปแสดงอะไรก็ได้แบบว่าเต้นรำ คิด ห กู รือ ก็ อะไร เด็กกิ ก็ จกรรม ได้ นะเว้ย กูก็ลอง แต่ทำไมอันนี้ทำไม่ได้ ทำได้ดีไหม แบบกรีดยังไงกูก็กรีดไม่ได้สักทีก็เลยบอกล้มเลิกแล้วโฆษณานี้ไม่ค่อยใช่ทางแต่ว่าถ้าเป็นบิวตี้อะไรโอเค เป็นภาพนิ่งอะไร เป็นพวกแบบตอนนั้นเป็นพวกครีมหรืออะไรเงี้ยอาจจะได้ แต่ถ้าเป็นแบบสดใสวัยรุ่นกระโปรงสั้นเนี่ยพักเลย แล้วจำได้ไหมว่างานแรกที่ได้งานอะไร งานแรกที่ได้อ่ะคือเป็นงานแบบว่าสวยๆ ก็คือเป็น สวยๆ เป็น เป็น beauty เป็นบิวตี้ใช่ แต่เป็นตัวหนึ่งเลยป่ะเป็น เป็ แบบ นตัวหนึ่ง โอ้ยตัวเมนเลย แต่ก่อนจะได้อะมันก็มีเอ็กซ์ตร้าแต่ว่าตอนนั้นคือได้จากการไม่ได้แคสไงเหมือนแบบมันจับพัดจับผูมากเลย คือเขาเลือกรูปอย่างเดียวเขาเลือก เลือกรูปมาเลย จำได้เลยโฆษณาลูกอมชนิดหนึ่งแล้วเลือกรูปจ้ะเลือกรูป ไอ้เหี้ยในฐานะพี่เป็นผู้ประกอบการเนาะมันจริงสมมุติเวลาเราเลือกตัวเอ็กซ์ต้าหรือตัว ถู แส ก ดง ต้อง เขาก็จะเอารูปมาเยอะๆเลย ใช่ แล้วเขาก็จิ้มคนนี้คนนี้พอได้คน เลื นี้ อก คน รู นี้ ป คน เลื นี้ อกรูปเป็นเมนเอ็กซ์ตร้าหน้าที่หลักไปถึงช็อกเลยให้ไปกรีดผู้ชายที่เป็นเมนที่กินลูกอม แล้วเราก็เดี๋ยวกี้ไม่เป็นด้วย เนี่ยมีประมาณผู้หญิง 6 คนที่เป็นเมนเอ็กซ์ตร้ากรีดทั้งหมดทั้ง 6 คนน่ะไม่ผ่านเพราะหนูคนเดียวนั่นแหละ จริงเหรอ เขาบอกอีน้องเสื้อขาวเนี่ยมันกรีดยังไงเนี่ยมันกรีดไม่ได้เนี่ยบอก เออ ไม่บอกก่อนเราจะได้ไม่มา แต่ว่าด้วยลุคอะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้คุยกันนะสมมติเรามองแวบแรกกันแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบสายเซ็กซี่ปะวะ ถูกปะ ใช่ แต่ในอันนี้ที่เราสมมติว่าเราเลือกรูปอะถ้าเราเลือกรูปแบบคนมาทำงานอะ เป็น สมมติเรามองแค่รูปอะเนาะเราก็จะรู้สึกว่าชี้น้องคนนี้แม่งต้องเซ็กซี่แม่งต้อง เอ็กซ์ว่ะ เฟียสแม่งเฟียส นี่เอกว่า แม่งเฟีย ตา สส เฉี กี ยวๆแบบเฟียสหน่อย แม่งเฟียสส ใช่ กีแน่ๆนี่ ใช่ไหมล่ะ คนนี้แหละ สรุปมาเรียบร้อยเชียว เรียบร้อยเลย เลย จบเรียบร้อยเฉ นี่ ย แหละมันเป็นความ ดันไม่ ผ ต้อง ผ ปก สมมั่วๆอะไรอย่าง ก็ เงี้ย ไม่ต้องปกเลย แต่โตมาเราก็ค่อยๆพัฒนาไงโตแล้วแม่ก็เริ่มปล่อยแต่จริงๆตอนนี้แม่ไม่ได้ให้เรียบร้อยขนาดนั้นแล้วตั้งแต่แบบ แม่บอกว่า ตามสบาย พี่ดูแล้วรูปที่หนูลงไป เซ็ก ทะเลอะไรเงี้ย เซ็กมาก็ได้ พี่คิดว่าฉ่ำแล้ว ตามสบาย หนูมาถึงจุดฉ่ำแล้ว แม่แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าจะแต่งตัวยังไงก็ได้แต่ว่าเราต้องแบบมารยาทดีหมายถึงว่าแบบเป็นความแบบ รู้กาลเทศะ รู้กาลเทศะแล้วก็แบบว่าอินเนอร์เรามันไม่ใช่แบบนั้น เราเป็นคนดีคือจบแม่บอกก็เลยเต็มที่เลยแต่งเต็มที่ คือยู ต จะ อนนี้แม่ก็สนับสนุน ใช่ ยูจะเซลแค่ไหนจะต้องคีปคลาสสิกไว้นิดนึง แล้วเล่นโฆษณาเยอะไหมครับตอนนั้น โฆษณาไม่เยอะมากแล้วก็พอเสร็จก็เข้ามาเล่นละครเลยค่ะ อุ๊ย เล่นน้องใหม่หลายบริสุทธิ์ อ๋อ น้องมัน น้องใหม่นี่คือเจนหลังปะ รุ่นพี่มินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมินเอ อ่า เข้าเล่นน้องใหม่ตอนที่เข้ามหาลัยพอดีปีหนึ่งก็ถ่ายแต่น้องใหม่ถ่ายไปเรื่อยพอ มันยาวอยู่นะ แม่แล้วอยู่ น้อง ดี ใหม่ มันมาเข้าน้องใหม่ได้ยังไงอะหลังจากโฆษณา ก็ มี มา คนมาชวน มา เนี่ย แคสใช่ค่ะ ก็มีคนมาชวนเราก็ไปแคสอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเหมือนเอาไวโอลินไปเล่นด้วยเขาก็เลยเหมือนแบบอุ้ยชอบที่เล่นไวโอลินได้ก็ต้องในฉากก็พกไวโอลินไปทุกวัน อ๋อภาพมันก็มาตั้งแต่ตอนเนิร์ดแล้วเนอะ ใช่ แต่แค่คนอาจจะไม่เคยเห็นหรือจำไม่ได้หรือเปล่าว่าแบบจริงๆหนูก็แบบมาสายมิวสิชเชียนอยู่แล้ว ใช่ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดนี่แหละพี่เบิร์ดในคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอะคนรู้เยอะเลยจากคอนเสิร์ตนั้นพอตอนที่จะไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดถามว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเล่นเลยเขาบอกเล่นเลย แล้วตอนนั้นเราก็แบบใหม่ๆเนาะไม่รู้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากเล่าเหมือนกันเราก็ไม่รู้ไงเราก็แบบเราก็ซ้อมอย่างดีจริงจังคือตอนแรกเขาทำเป็นแบบว่าเป็นเสียงไวโอลินมาให้แล้วเขาบอกว่าตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่นเต้นก็เดี๋ยวเราแค่อัดแล้วเดี๋ยวแบบว่าบนเวทีเราไปซิงก็ได้เพราะว่าไวโอลินมันยากอยู่นะ มันเพี้ยนง่าย ใช่ มัน เปลี่ยนง่าย แล้วเขารู้ว่าเราเด็กใหม่เราต้องตื่นเต้นแน่แบบเป็นคอนเสิร์ตแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวไปซ้อมกับดนตรีเลยพี่ไปซ้อมวันไหนเดี๋ยวหนูไปซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบไวโอลินไปเลยแล้วก็เต็มไปด้วยนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดชื่นชมมากพี่เบิร์ดบอกว่าพี่ก็ไม่คิดว่าเองจะกล้าเอาไปเล่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือบางก็ไม่เข้าใจบางคิดว่ามันต้องเล่นสดไง ก็เห็นชวนก็เลยว่าสด ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยืนเถียงเขาอยู่ได้ไม่ได้พี่มันจะมาซิงก์อะไรมันไม่ตรงมันไม่พอดีนะคะ เพราะว่าการแบบอย่างงี้มัน มันคือตามอารมณ์ไง การขยับโบว์อะ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงซิงก์เลยค่ะ จริงเถอะ มันห่างไปนานนะมันห่างไปนาน เพิ่งรู้ว่าแบบโลกโซเชียลค่อนข้างรุนแรงเราซิงค์ดีกว่าค่ะ เอ๊ะ เอาต่อเลย พูดเรื่องอะไรหรือเปล่า ต่อเลยไม่มีอะไร แต่ว่าละครที่ทำให้เขาพีคคือเขาเล่นคู่กับใครรู้ป่ะปั้นจัน พี่อย่าปั้น อ๋อเพื่อนพี่ทั้งนั้นเลย เพื่อนอีพีคเลยเพื่อนสนิทเลย ไปทำงานกับคนแบบนั้น คนบ้า รู้สึกไงว่าได้เล่นกับปั้นจัน นี่ไงเขาบอกว่าเขาคุยกับปั้นว่าไงรู้ไหม กูคิดว่าตอนแรกเขาไม่รู้ว่าปั้น ไม่ จัน รู้เป็นคนบ้า อย่างแรกคือยังไม่รู้ว่าเล่นต้องเล่นกับปั้นจันแล้วก็อันที่สองคือยังไม่รู้ว่าปั้นจันเป็นคนยังไง ไม่รู้ใส่ไง ไม่รู้จักพี่ป้านมาตั้งแต่เล่นบางระจันด้วยกัน อ๋อ แต่ไม่ได้คู่กัน
ตอนนั้นก็คือเป็นฟิลคุยผิวเผิน พวกแก๊งหน้าไทยเขาจะอยู่ด้วยกัน บางขี่ม้า เรา เก่ง ไป ชิบ ตกระกำลำบากมาด้วยกัน ผู้ชายขี่ม้าแต่เราขี่ควายค่ะ เออ ก็จะคุยกันสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ว่าก็เหมือนเราเป็นพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่ง อืม สุดท้ายมาได้เล่นบุพเพด้วยกัน ก็มันก็มีตัวละครเยอะเนาะพี่ปันก็แบบจับมือแล้วถามว่าปังเราทำไงดีวะให้คู่เราดังบอกโอ้จะไปรู้ไหมล่ะพี่เนี่ยทางหน้าเนี่ยหนูไม่พูดอะไรเลยอีแม่หญิงจันว่าเนี่ยพูดน้อยชิบหาย เอางี้นะพี่ป้านก่อนที่จะละครจะดังหรือทำไงให้ดังพี่ทำตัวให้เป็นป ทำ ก ตัว ติก่อน ทำตัวให้ดีก่อน พี่ทำตัวให้เป็นคนปกติก่อน ไม่ใช่อยากดัง บ้าๆบอ แล้วก็ ๆพี่ป้านเนาะ บอกทำไงดีวะบอกโอ้ยหนูจะไปรู้ว่าพี่หนูต้องพึ่งพี่หรือเปล่าเนี่ยเป็นตัวละครที่พูดน้อยมากคนอื่นนะพูดโดดเด่นกันทั้งหน้าพูดเป็นละ4หน้ากูยังพูดคำเดียวเจ้าค่ะอยู่อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้คิดว่าจะดังอะไรเลยค่ะ แต่ว่ามันถือว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ถูกไหม ใช่มันฟอร์มใหญ่ มั มันฟอร์มใหญ่ แล้ แล้ว ว บ มัน ทมั ถ่าน ย สนุก ทำนาน บทมันสนุก ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาดังจริงๆไม่มีใครคิดแม้แต่ตัวแบบพุ่มกับเอง แต่บุพเพดังทุกตัวเลยนะ จะตัวเล็กตัวน้อยจะอะไรเงี้ยดัง ใช่ หมด ก็คือพอมันออกมาดังก็ดีใจ แล้วหลังจากบุพเพชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะป่ะ เปลี่ยนไปเยอะเลย คือสิ่งที่บางแฮปปี้คือบางได้ร้องเพลงนี่แหละ คือมีงานจ้างไปร้องเพลงก็ร้องเพลงได้ไปออกร้องข้างกำแพงได้ไปออกอะไรคนก็เริ่มเห็นอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นคนแทบจะยังไม่รู้เลยว่าหนูมีความสามารถแบบเคยเล่นดนตรีอยู่แล้วถูกไหม ใช่ มันก็เลยมีโอกาสได้แบบเริ่มได้โชว์แล้ว เริ่มมีพื้นที่ในสื่อมากขึ้น คนแบบว่าจ้างเรามากขึ้น เราก็จะแบบเฮ้ยพี่ขอทำอันนี้ได้ไหมขอร้องเพลง งานจ้างให้ร้องเพลงเดียวกูขอร้อง3เพลงค่ะ นี่ แถมสุดชีวิต เลย แถมสุดฤทธิ์สุดชีวิตอยากร้องมากเกิดมาอยากร้องมานานแล้วจ้า ก็ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งนี่แหละก็ได้มาเป็นศิลปิน จริงๆจัง จริงๆจังๆ ศิลปินจังนี่คือเราค่ายตัวเอง น้อง ไม่ วั ค่ะ นไง โฟนวันนั่นคือพี่กึ้ง พี่กึ้ง ๆ แล้วมัน ใช่ แล้วมันจับพัดจับผูมาเป็นพี่กึ้งได้ไง เอ อะ อ พี่คิดว่าถึงตอนนั้นหนูแบบเฉิดฉายแล้วแม่งต้องมีคนหลายคนแล้วเห็นความสามารถแล้วต้อง ที่ ติด จริง ต่ อะมีหลายค่ายเลย ถูกไหม แต่ว่าคือตอนนั้นไปออกเป็นโนเอ็นไอใช่แล้วเป็นโนเอ็นไอเป็นรายการใหม่ๆเลยตอนนั้นแล้วแบบเหมือนคนก็ดูเยอะแล้วเป็นโนเอ็นไอมันร้องสดมันไม่มีอัดไม่มีอะไรร้องสดกับเปียโนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอรายการนั้นออกอะแบบมีค่ายเพลงแบบหลายค่ายมากเลยติดต่อมาดีใจมาก แต่ว่าพี่กึ้งเนี่ยเขามาคนแรก เราก็รู้สึกว่าให้เกียรติเขาเหมือนว่าจริงๆเขาบอกเขาเห็นตั้งแต่ร้องข้างกำแพงแล้ว แล้วพอมาทำเพลงจริงๆแล้วเป็นไงฮะอยู่ในอุตสาหกรรม โอ้คือเหมือนจริงๆอ่ะก็มีรู้มาบ้างพอจากโต้งใช่ไหมเราก็เหมือนอยู่กับเขาแล้วเราก็แบบจริงๆเราชอบอยู่แล้วแหละเหมือนพอเราอยู่แล้วเราก็เรียนรู้อะไรจากเขามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเป็นเองเราก็รู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ง่ายหมายถึงว่าโอ้ศิลปินอ่ะดีเทลมันเยอะนะมันถ่ายละครอ่ะมันถ่ายแล้วก็เสร็จใช่ปะมันมีเบื้องหลังที่ทำอะไรทุกอย่างให้เรามีหน้าที่แค่ไปแสดงแต่ศิลปินอ่ะคือมันดีเทลมันเยอะมากในเพลงหนึ่งแล้วมันใส่อะไรเข้าไปเยอะมากแต่ปางก็ชอบนะหมายถึงว่าอย่างเพลงแรกอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตนิทานความรักปางเขียนเองนะคะเพลงเนี้ย โอ้ ปางเขียนเนื้อเอง เขียนเนื้อเอง ใช่คือพี่กึ้งเนี่ยซื้อดนตรีมาจากเกาหลีใช่แล้วเขาบอกว่าอยากลองเขียนไหม พี่กึ้งเขาก็น่ารักนะ เขาน่ารักนะ แล้วปางก็แบบ เขาก็มั่นใจ เอาเลยเหรอพี่คือดนตรีซื้อมาโคตรแพงแล้วถ้าหนูเขียนแล้วมันพังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาบอกว่าลองเขียนเลยแล้วเราก็เขียนมาเดียวเสร็จ เอ้ย แสดงว่ามันมีเรื่องในใจอยู่ ใช่ มันมีเรื่องในใจอยู่ คือมันเป็นเรื่องตัวเองไงมันเลย ฟัง เขียน ซะหน่อย อันนี้ ดูว่าใครได้มือบ้าง และ เยอะ MV มาก แต่ MV โหดมากเพราะว่าจริงๆเป็นทางพี่กึ้งที่แบบติดต่อนักแสดงไป เห็นไหมล่ะ MV นี้หนูไม่เกี่ยว ใช่ดีแล้วค่ะอะไรโบยได้โบยไปก่อน เห็นไหมล่ะเก่งอยู่นะเขียนเองอะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำได้เหมือนกันค่ะ อยากจะเขียนมันในสวยงามไม่เหมือนที่วาดฝันไว้ด้วยกัน Just only you แล้วใครเป็นคนพูฟเนื้อเพลงให้อะครับ ของบางเฮดโปรดิวเซอร์เป็นแท็บ AF จันแท็บช่วยดู ใช่แท็บมาช่วยดูแล้วจริงๆก็คือส่งให้พี่กึ้งก่อนแล้วพี่กึ้งเขาบอกว่าโอเคนะพี่ชอบไม่แก้อะไรเลย ก็เลยบอกว่าพี่ลองส่งไปให้คนที่เขาแบบอันนี้นิดนึงไหม นิดนึงไหม เขาก็บอกว่าโอเคเขาบอกว่าจริงๆถ้าเขียนมาเองจากใจมันโอเคอยู่แล้วแหละ แล้วตอนเขาอัดล่ะ ยากมากเพลงนี้ร้องยากมาก ร้องยากนะ นี่ถือว่าเป็นเพลงแรกเลยป่ะ เพลง เพลงแรกเราเขียนเอง ตื่นเต้น หน่อยมาก ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่น พี่ เต้น ตอนเขาอัดอะไรพี่หน่อยมากเลยตอนได้ยินเสียงตัวเองอะ ทำไมอะ มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์มึงมันไม่ใช่ไมค์ไดนามิกที่เราร้องทุกวันเนี่ย ใช่ มันเป็นไมค์แบบไมค์คอนเดนเซอร์ ใช่มัน แล้วมันได้ยินเสียงตัวเองแบบ แยงไม้ มันชัดมากอะมันแบบเสียงน้ำลายแบบอย่างเงี้ยมันได้ยินหมดเลยเว้ยแล้วมันจะนอยแบบไอ้ที่เสียงเราเป็นอย่างนี้เหรอวะ ก็จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นหมายถึงว่าเวลาที่เราแบบไปเข้าห้องอัดเสร็จอะปานจะขอทุกอย่างฝากขอไฟล์รอขอก่อนอีดิทขอก่อนมิกซ์ก่อนคือเราอยากรู้ว่าเสียงเรามันเป็นยังไงอะพี่คือเราก็อยากเรียนรู้ว่าก่อนมิกซ์ก่อนอะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย กี่ชั่วโมงครับเพลงนี้กว่าจะอัดเสร็จ 5 ชั่วโมงค่ะ โอ้ย
นาน นานมาก นานมาก นานมากนานมาก อย่างนี้ต้องไปเรียนเพิ่มอะไรไหมคะ จริงๆก็เขาก็ส่งไปเรียนด้วยไปเรียนแต่สุดท้ายนะ อันนี้ส่วนตัวที่แบบอยู่มาแบบมาเป็นศิลปินประมาณยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำหวังว่าสุดท้ายไม่ว่าเราจะเรียนอะไรแค่นั้นนะการที่เราออกไปร้องนี่แหละมันคือบทเรียนที่ดีที่สุดพอไปร้องที่ไหนนะเจอปัญหาตลอดเดี๋ยวเอียเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ไหมแบบอะไรอย่าง ป เงี้ย ระสบ ค่ะ การณ์นี่โคตรสำคัญเลย จริงทุกวันนี้ก็เพิ่งจะรู้สึกดีค่ะผ่านมาปีนึง เพิ่งจะรู้สึกดีกับตัวเองว่าแบบเพิ่งจะเข้าใจทุก มัน ๆ ต้อ สิ่ ง ง ฝึก อะไรอ หมด ย่าง เลย เงี้ย นะการใส่เอียร์ ใช่ การเพอร์ฟอร์มบนเวที การจัดระเบียบร่างกาย มือจะไปวางเมืองตรงไหน เวลาร้องมือต้องทำยังไง บาง มัน ที แบบ ไม่รู้แบบมอนิเตอร์อะไรออกมาเป็นยังไงแบบ อ่า ฟังตัวเองทุกครั้งทุกโชว์อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบผิดพลาดอะไรตรงไหน แสดงว่าคอนพี่เบิร์ดนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แบบนั้นเลยปะ ใช่ค่ะ แล้วก็ขึ้น โอ้ อิ โห มแพก ห เล มื่ ย น ไง คนกันหนุ่มบึ้ง อุ้ยขาสั่นนะจำได้หอบ เนี่ย กอดเกียร์นั้นมันหมุนใจ มา เต้น แบบใจเต้นรัวแบบจะตายให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเหมือนตอนเพอร์ฟอร์มครั้งแรกแบบขึ้นเวทีที่เป็นเพลงของตัวเองอะ อ่า แล้วมันต้องคุยกับคนอย่างเงี้ยเราทำยังไง อ๋อนี่ อะ มีเรื่องนี้นะ เคยปรึกษา เออ คนหลายคนบ้างทุกคนก็พูดถึงพี่โอ๊ตอย่างเดียวเลย เพราะว่า พูดถึงในทางที่ดีใช่ไหม เขาไว้มาปรึกษาพี่ไง อ๋อ เขาบอกว่า โอเคโอเค ช่วงปลายปีที่ผ่านมา พอปลายปีปุ๊บมันจะมีงานแบบ after party เยอะมาก ครับ คนก็จ้างเราไปต้องการให้เราโชว์อะไรก็ได้1ชั่วโมง คือหนูว่าซื้อนี่มาแล้วเพราะว่าเพลงเราเพิ่งมีแค่2-3เพลง ซื้อลิขสิทธิ์ ซื้อลิขสิทธิ์แกรมมี่มาแล้ว อ่ะ ร้องเต็มที่ร้องยังไงก็ไม่ครบชั่วโมงนาทีพี่ร้องจนคอจะแตกแล้วว่าเพราะ เค ว่าย เห็นคนนึงไหมที่เขาร้องชั่วโมงนึงอะเขาร้องอยู่แค่3เพลงเท่านั้นพูด แล้วเวลา เลย พูดอย่างนี้ที่ไรกับทีมซาวเอ็นหรืออะไรเงี้ยคือเราก็จะเปลี่ยนซาวเอ็นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกอุ้ยโอ๊ตปราโมชไงร้องเพลงเดียวก็ทำได้ นอกนั้นพูดหมด ร้อง1 เพลงคุย1 ชั่วโมงได้เลยสบาย ได้ มาก เดี๋ยวคนจะไม่จ้างกูแหละไอ้เกียพี่โอ๊ตและหลังๆผมร้องเพลงเยอะอยู่ หลังๆก็ขี้เกียจคุยเหมือนกั ไม่ผมก็ทำโชว์ทำอะไรแบบนี้ที่คิดว่าการ arrange โชว์อ่ะสำคัญ คือเหมือนเราไม่รู้ไงเราแบบอุ้ยทำยังไงอะร้องตะบี้ตะบันร้องก็ยังไม่ถึง คือ จ จ ริ ริง ง ๆแบบ ๆ การ อะ ขึ้นคอนเสิร์ต1 ครั้งอ่ะมันไม่ควรจะต้องเป็นเรื่องของเพลงเดียวมันควรเป็นการ เอนเตอร์เทน การโชว์อ่ะมันคนมาดูโชว์เราอ่ะ จริง ๆ แล้วพี่ว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้แบบหนูหาแบบมิวสิกใดคนหนึ่งมาประกบแล้วทำโชว์ให้นะ จบเลย เพราะว่าพี่ว่าเดี๋ยวนี้ศิลปินหลายคนนะอย่างพี่เองอย่างโบกี้หรือว่า ค่ะ แม้กระทั่งบิลกินหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมิวสิกใดหนึ่งคนคอยทำโชว์แบบเซตโชว์ขึ้นมาโชว์หนึ่งแล้วแต่ละเซตโชว์มันก็จะมีช่องสเปซให้แบบเดี๋ยวช่องนี้เราจะคุยเรื่องนี้เพื่อจะนำเข้าเพลงต่อไปเดี๋ยวช่องนี้เราจะคุยเรื่องนี้หลังจากจบก้อนนี้เราจะคุยเรื่องนี้ต่อเดี๋ยวอันนี้เบรกพี่ว่าทุกอย่างมันสามารถเซตอัพให้เป็นเรื่องราวร้อยเรียงได้ นั่นแหละที่ผ่านมาก็เลยอย่างนั้นแหละค่ะพองานจ้างทีนึงอุ้ยร้องอะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้ดีขึ้น จะ ต ร้ อง นนี้ดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วค่ะ โอเค ก็มีคนมาเป็นที่ปรึกษาอะไรให้ก็ดี โอ้ยยอดเยี่ยมเลย ช่วย มัน แม่ สำคัญ คือแบ็กกิ้ง นะ แท็กด้วยไม่มีวงนะหนูไปเล่น เออ ชั่วโมงหนึ่งไม่มีวงแบ็กกิ้งแท็กล้วนแล้วมันแห้ง แห้งมาก แห้งมาก แบบเอาแล้ว แห้ง พอจบเพลงหนึงกูพูดอะไรดีนะ จริง แต่ว่าพี่ว่ามันต้องเจอบ่อย จริงก็เนี่ย เล่นบ่อยๆ หนูอะรับหมดเลยนะที่ผ่านมา อืม คือพยายามบอกให้ว่าลองดูสนุกดีหมายถึงว่าแบบคือพอเป็นนักแสดงมันก็เหมือนแบบบางทีมันมีขีดจำกัด แต่ว่าพอมาเป็นศิลปินอะอยากลองรับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆงานผับจริงๆก็อยากรับแต่ค่ายแบบพามาก่อนค่ายบอกมึงแต่งตัวโป๊มากอย่าเพิ่งรับ ๆ โอ้โอ้ แค่นี้ก็โปรพอแล้วเดี๋ยวเข้าผัดเดี๋ยวมันจะโปรกว่านี้ ใช่บอกว่าค่ายบอกพักก่อนขี้เกียจหาการ เดี๋ยวปีนี้พี่มีโคตรครูแคมปัสนะฮะสนใจไป ไปสิคะ ไปไหม ไปแจม เล่นมหาลัย ไป โหดถ้าหนูเล่นมหาลัยนะเล่นแคมปัสนะแม่งโคตร ใจฟู มันจะสนุก เพ มาก ราะ เล ว่าย เขาจอยกับเรามาก มัน จริง เขาจอย ๆ มาก เราขึ้นไปร้องเพลงอะคนดูนี่สำคัญมากเลยอะ เขามาเยอะ สำคัญ มากๆ ต่อใจ อะ มากจริงอะ หนูเล่นอะไรเด็กมันก็เอาอ่ะ ใช่ แล้วมันจะเติม เติม เติม ไฟ ไฟ ให้ตัวเองเยอะ อยากรู้ว่าตอนที่ไปเล่นแบบช่วงแรกๆเนี้ยเขาแบบมีคนแบบไม่จอยบ้างไหมคะแล้วเราทำยังไงในสถานการณ์แบบนั้นอะ ยิ่งช่วงแบบแรก ๆที่ไปเล่นน่ะตื่นเต้น แล้วพอเขาไม่จอยแล้วเพลงเรามันเศร้าด้วยนิทานความรักอะแบบเอาไงดีแล้วเพลงนานมาก4 นาทีกว่า เคยถึงกับเดินมาบอกค่ายว่าเราร้องสักครึ่งเพลงได้ไหม ราตั เพลงเนี้ย ตัดท่อนได้ไหม ใช่แล้ว เดี๋ เดี๋ ย ยว ว เราเอานิทานความรักทำเป็น3 ชาติได้ไหมพี่ แบบเวอร์ชันสงกรารอะไรเงี้ยฮะ จำได้เลยว่าเราได้ไปลองเฟสติวัลครั้งแรกคือทีป๊อปปีที่แล้ว มันมีเพลงเดียวอ่ะมันยังไม่ได้ปล่อยเพลงอื่นแล้วนิทานความรักแล้วเราสงสารคนที่เขาแบบคนอื่นกำลังเต้นมันเลยอ่ะแล้วมันเป็นบัตรยืนอ่ะคิดในใจแบบทำไงดีวะกูต้องไปร้องนิทานความรักคืออีก2 เพลงเป็นเพลงอื่นซื้อมาร้องแต่ว่าค่ายบอกยังไงก็ต้องร้องเพลงตัวเองแล้วเราก็แบบ ไม่แต่ว่าพี่ว่าจ คิด ริงๆแล้วถ้าเป็นเฟสติวัลมันไม่ยากมากนะ เพราะว่าคนจริงๆ คน เขาจอย ที่จะมาดู เขาจอยอยู่แล้ว พ เพ อ ราะ ขึ้ ว่าน ไปร้องจริงๆอะคนจอยก็เลยแบบ มันเจอแบบวงที่มันอัดมากๆบางทีมันต้องมีเบรกให้คนได้หายใจบ้างซึ่งหนูจะอาจจะไปอยู่ในฟังก์ชัน
นั้นก็ได้ ต้องเจองานแต่งเลย งานแต่งที่แบบ ปราบเซียน แขกยืนกินปลาแซลมอนอยู่เด็กวิ่งอยู่ข้างหน้าไม่ได้จอยเราอะไรเงี้ย หลังๆก็เราก็เริ่มปราบเซียนแล้ว หรอ ไอ้เหี้ยหนวดเดียวเลย เพราะว่า หนูไปเล่นที่เรามาด้วย เพราะว่า หนึ่ง แทบจะไม่มีคนไทยแล้วอ่ะนี่ล่าสุดกูจะแกะเปาวุ้นจิ้นเลยแล้วเนี่ยกูคิดว่ากูต้องเอาใจ เอาใจ แบบ ชาวจีน เอาใจพ่อจีนหน่อยตึ้งตึงตึง แล้วเราไปลองที่เราเป็นไงบ้าง ก็เปิดโลกเหมือนกัน แต่พอดีวันนั้นมันเป็นเหมือนงาน anniversary ของเขา ก็คือเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วเราก็เป็นหนึ่งเป็นแบบแขกเกสเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย แล้วก็มีพี่โต เราก็มีพี่โตเราน่าจะมันดูโอเคดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าตอนที่เขาจ้างไปก็ฟีลลิ่งบอกว่าเดี๋ยวจะมีฟีลลิ่งเหมือนแบบมีพี่ๆสวยๆมาเดินด้วยไม่ต้องตกใจนะ พี่ไม่เคยได้รับสิ่งนั้นนะพี่ไม่เคยได้รับสิ่งนั้น แหม กลัว พี่ มึง โอ คว้า ใช่ หรือเป ใช่ ล่า ใช่เขากันไว้ กลัวเดินผ่านแล้วมึงคว้าหรือเปล่า แหมเฮียเราก็ปลาหมึกซะด้วย ในฐานะที่ตอนนี้เป็นศิลปินแบบหน้าใหม่เต็มตัวแล้ว ค่ะ ความยากของการเป็นศิลปินมีอะไรบ้างที่แบบพอเข้ามา ที่แบบ อยู่ในวงการจริงๆ แล้วเจอ สำหรับบางนะคะ กว่าจะทำเพลงเสร็จเพลงหนึ่งมันยากมากเลย ไม่รู้เพราะว่าเราอยากทำให้มันดีด้วย แล้วก็สำหรับหนูว่าตอนมาเป็นศิลปินพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่อยากทำเพลงที่แค่แบบพี่ไปจ้างคนเขียนมาแล้วหนูแค่สวมแล้วก็ไปร้องอะ อยากมีส่วน อยากมีส่วนร่วมในทุกๆ อิ อน ย่าง วอล์ฟหน่อย ใช่ทุกๆเพลงที่ผ่านมาอย่างเพลงปัจจุบันที่เพิ่งปล่อยไปเนี่ยค่ะบรีฟเนื้อเพลงเองทั้งหมดใส่คำเพียงแต่ว่าให้เขาแบบไปร้อยเรียงให้มันเป็นเมโลดี้ให้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อยากทำ EP คืออยากให้ใน EP เนี้ยทุกๆเพลงมาจากเรื่องราวในชีวิตจริงหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างดีเทลแล้วกว่าจะเสร็จเพลงหนึ่งมันยากมากเลยค่ะความรู้ทางดนตรีเรามันก็ยังไม่ได้แน่นขนาดนั้น แต่ว่าแบบเราสามารถบอกได้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็เลยรู้สึกว่าก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไป มันเลยเป็นเพลงอันนี้เป็นเพลงที่3 เพลงที่3เพลงอะไรฮะเพลงล่าสุด โลกเอียงค่ะ โลกเอียงเอาแล้วต้องมีความรักก็แหละให้อย่างนี้ต้องมีความรักแล้วต้องมีความรักแล้วมันยืนนิ่งๆไม่ได้แล้ว มันแปลกๆแล้วเนี่ย มันต้องอิงมันต้อง เนี่ยมันจะมาท่าเศร้านิทานความรักมันก็แปลกๆ ก็เลยแบบตอนนี้ก็สนุกนะหมายถึงว่าแบบเพลงแรกอ่ะนิทานความรักแล้วเพลงที่2ชื่อเพลงบอกว่าจีบแบบไม่จีบตอนที่ไปโปรโมทของพี่พลอยอ่ะเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบโสดแล้วมีคนเข้ามาจีบเยอะก็เลยเขียนเพลงจีบ โอ้ยคนจีบเยอะด้วยเหรอ ขึ้มา อันนี้เล่าหรืออวดครับ เอาแล้ว ไม่ใช่ก็เลยจะบอกว่าที่มาของเพลง เพราะว่าพอมีคนมาจีบอะไรช่วงนั้นหมายถึงว่าเป็นจังหวะที่แบบคนมาจีบใช่ไหมก็เลยเขียนเพลงจีบแบบไม่จีบขึ้นมา แล้วพอมันผ่านจังหวะนั้นมาแล้วมันก็เริ่มจะเข้าสู่ความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งก็เลยเป็นที่มาของเพลงโลกเอียง ก็เลยเคยเป็นตัวเอียงค่ะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคือตอนเป็นนักแสดงอ่ะมันไม่สามารถพูดทุกเรื่องได้พี่พลอยเข้าใจใช่ไหมถึงแม้มันจะมีนักข่าวสัมภาษณ์เราตลอดเวลาแต่ว่าเราจะไปยืนอยู่หน้าไมค์เราก็พูดทุกเรื่องมันก็คงไม่ใช่ ไม่ได้ แต่พอเป็นศิลปินอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเราขุดอะไรเนี่ยแหละที่เราอยากพูดทั้งหมดอ่ะ มาได้ ว่ายเปิด MV หรอ เอ้า เอา เราให้เปิดอะไรส่งไฟล์มาไหมล่ะ เฮ้ย เอียงเฉย เอียงจริงมันเอียงจ เอียง ริง เลย เนี่ย ทุกอย่างเอียงไปหมดเลย เส้นขอบฟ้ามันยังเอียงเลยเพลงนี้ใครทำดนตรีครับ พี่หมีค่ะ หมีโนนท์เหรอ กีตาร์นนท์ใช่ ใช่ไหม ใช่ เสียงซ้ายใส่เนาะ โอเค เทเลยแก โอเค โอเคปิดเลยปิดเลย ได้เลยแก แพ้ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ แต่กิมมิคของ MV นี้คืออยู่ท้าย MV นะคะ อุ้ยแล้ว อ๋อคือไม่ให้ปิดเลย ไม่ให้ปิด อ๋อโอเค ต้องทน อดทนดู มัน MV มันเกินอ่ะแก เขินอ่ะ มันดูรักกันเกินอ่ะ แกเขิน จ อ่ะ ริงๆถ้าไม่เห็นหน้าพระเอกจริงๆเอาใครมาก็ได้นะจริงๆแล้ว ไม่เห็นไงตั้งใจให้ไม่เห็น ก็เอาใครมาก็ได้นะจริงๆแล้วอะ มันไม่ได้สิวะเวลาสัมผัสเวลาแบบกอดเวลามันไอพีช บ้านี่ใครก็ได้ นี่ไม่ใช่ใคร อยู่ดีๆโลกก็เอียงแอบพลอยตัวไปไกลๆไม่ได้ตั้งใจแต่อยู่แบบนี้นานๆได้ไหมกฎของแรงดึงดูดทำให้ตัวมันเสียไปตามหัวใจชอบมีอาการจะทรงตัวไม่ไหวขอเข้าไปสอบถาม อยากอีกคือไม่มาอีก นี่หลังจากนี้ ฉันก็อยากมีเธอไปทุกที่แหละ โอ้ยเหี้ยให้คนปิดเลยไม่อยากฟังเลย ไอ้เหี้ยเอากู ไม่ แบบ กึ๋ยเหี้ย เอากูมาจากตรงนี้ทีได้ไหมวะ ไม่ใช่แล้วคือถ้าเป็นคนอื่นนะมันเราอยากฟังนะพูดอะไร เสียงมันขึ้นมากู เสียงไอ้เหี้ย ก็อยากรู้ไงว่าจำได้เปล่า อ่า เอามาใส่ดูว่าแบบคนจะจำได้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เอาเหยโอ แล้วคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ไหมฮะ จำได้หมดเลย คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ก็ถ้าขนาดนี้ก็มาเล่นเอ็มวีมันจบๆไปเลย วางสายเลย แล้วเดี๋ยวจะมีแผนเพลงต่อไปอีกเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้กำลังคิด
ด้วย ถูกไหมเพราะว่าต้องทำ พล EP ต่ไป ก็ประมาณ 4-5 เพลงป่ะ ประมาณ 5 เพลงใช่ค่ะก็เหลืออีก 2 เพลง แต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเพลงที่ 4 มันจะไปทางไหนดีอะไร ลองทางฟิชเจอริงนะฮะ ลองดู แต่ว่าก็ไม่แน่นะ เพราะว่าก็กูดไอเดียนะพี่พีเอาจริง แต่ว่ามีแบบศิลปินมาฟีดบ้าง เอ ก็ อ ดี ก็ดี ก็ EP แต่จริงๆมีวันนี้มีปล่อยค่ะปล่อยกับพี่แว่นใหญ่ทำเพลงฟีเจอริ่งกับพี่แว่นใหญ่ แต่ว่าเราไปฟีดเขา ใช่หนูไปฟีดเขา อ่า แต่คิดไว้หลายอย่างมากเลยค่ะ เวลาเจออะไรในชีวิตก็จะแบบจด ไว้ หรือว่าเราจะไปทางเต้นเลยนะ เขาเต้นเก่ง ไป ค่ะ แบบไปเต้นเลย ใช่หนูชอบเต้นนะจริงๆแล้วแต่ค่ายบอกว่าขออนุญาตกดไว้ก่อน สักพักนี่ ไม่แต่ว่าใน นำไทย แต่ว่าใน EP อะมันมีได้นะสักเพลงหนึ่งพี่ว่าเพลงสุดท้ายไงเพลงปิด เพลงเต้นอะ เพลงปิด EP ไง ก็อาจจะเป็นอย่าง มันจะได้ครบพอดีมีเพลงกรุ๊ปแล้วมีเพลงช้าแล้ว เศร้า มีเพลงเต้นหน่อย แต่ไม่ถึงขนาดอาจจะต้องเต้นแบบหูแบ ไม่ บ ใช่แบบโฟอีแบบเต้น ไม่ได้ไปถึง แบบ เอลลี่อะไรขนาดนั้นก็ได้ มันหลุดไง มูฟนิดนึง สักพักฟีดกับนี่ค่ะ น้องแอลลี่ใช่เดียวกัน ก็น่าสนก็เป็นอาจจะเป็นอยู่ ฝากอีกทีนึง มาครับ เพลงใหม่โลกเอียงค่ะเพิ่งปล่อยไปฝากด้วยต้องดู MV ดูทำไมคะดูไม่จบด้วยนะ MV ต้องดูให้จบแล้วรีแอคชั่นพวกเราอ่ะมันบอกหมดเลยว่ามันจะต้องยังไง แล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยมันเกินไปไหม ใช่แล้วฝากติดตามด้วยค่ะครบ EP เมื่อไหร่ก็ฝากให้กำลังใจด้วยละกันค่ะศิลปินหน้าใหม่ ในฐานะศิลปินหน้าใหม่ ใช่ มาครับพี่พลอยเนื่องจองหลวง ฉัน สุด เหมือนผีญี่ปุ่นเลยอะไม่มีคิ้วอะ ไม่พลอยมึงสวยพลอยมึงเลือกที่จะทำหรือไม่ทำเองนะ เชื่อมึงเลือกที่จะมีสีหรือไม่มีสี ใช่ ก็จริง